นาโหลดแบบครับสวัสดีท่านผู้ชม นิพันธ์ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเนาะอินกันแล้วทุกท่านเข้าสู่เกม King of Warship นะครับผมก็อันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกัน King of Warship ไปแหละพี่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยโอเคขอล็อกอินแป๊บนึงโอเคครับเข้ามาเลยเข้ามาแล้วนะครับมาสู่ในตัวเกมแล้วแป๊บดาวน์โหลดกันกี่โมงแล้ววะทุ่ม52แต่ใกล้หมดแล้วด้วยโอ้แม่งโอเคครับโหดนางวะแต่ใกล้หมดเน็ตแม่งกากเลยไม่ใช่ Wi-Fi ครับนี่จะมาเล่นเรือลาดตระเวนเรืออะไรดีวะแหลกเดี๋ยวจะมาลาดตระเวนที่ไหนเรือลาดตระเวนกับเรือพิฆาตป่าวะนั้นผมก็จะมาเล่นนี่ด้วยกันเรือจำบ้านมันเป็นเด็กหนูตั้งน้ำมันหน่วงเปล่าเกมจีน่าสนใจเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ตั้งนึงนะตั้งค่าแบบขนาดต่ำแล้วเนี่ยมันยังแหลกต้องใช้โปรแกรมอัดนะครับโอเคครับลองมาลุยกันเลยคิดอะไรมาลุยแม่งเลยอย่างเดียวลืมรีวิวเรือแป๊บนึงเร็วรีวิวกันนะครับผมเรือประจำบ้านของอเมริกาแหลกจังวะบอกก็เลยว่าไอการอัพแต่ละทีแบบแม่งอย่างแพงตายนี่ฮะยังอัพไม่เต็มเลยครับผมแม่งเหลือจริงเยอะนะครับก็มาเปิดดูแบบนี้ฮะเป็นเนี่ยครับเดือดทุกลายฮะปืนหลักมือ3กระบอกครับผมปืนใหญ่แบบหลักนะ3กระบอกครับ1 2 3นี้ฮะแล้วก็ปืนสำรองที่เอาไว้ยิงแบบเรือเข้ามาใกล้ๆก็ยิงแม่งเลยครับแม่งยังเปิดล็อกไม่ครบเลยนะเพราะว่าเกียดเอามาเล่นต่อแม่งเลยเดี๋ยวเรียนลำอื่นเราค่อยมาเรียนทีหลังนะครับตอนนี้แบตใกล้หมดละชาร์จแบตแป๊บอุ้ยเปิดการ์ตูนโดนฮะน้องเปิดนะไม่เกี่ยวผมนะแป๊บนึงครับชาร์จแบตแป๊บเสียบแบตปั๊บติดแล้วโอเคโอ้ยเจ็บคอทั้งไอหมดทุ่ม54ก็จ้าลาแล้วจ้าอาจจะออกก่อนเวลาก็ได้นะแค่มา3 ทีเหรอขอตัดนะครับโอเคผมก็มาต่อในหน้าที่เราจะเริ่มเกมเลยนะครับผมไม่ได้ว่าเมื่อกี้มันโหลดนานฮะโอ้โหความเร็วอย่างกากบอกแล้วว่ากากมากสูงสุดอยู่แค่21.4มั้งสูงนะความเร็วสูงสุดอุ้ยเราจะออกหรือจะบู๊ดีวะบู๊แล้วเราเรือประจันบานนี่มันไม่ชนหรอกมันก็เต็มไปเรื่อยครับมันก็มาลองก็มันสามารถน่าจะเป็นเรือพิฆาตอะไรที่เข้ามายึดดูท่าแล้วล่ะสั่งแป๊บเราจะหันข้างนี้นะผมจะหันข้างเข้าไปเลี้ยวขวาออกขวาไม่ออกซ้ายนะเฮ้ยตอนเล่นผมเล่นไปไกลแล้วล่ะนั่นไงว่าแล้วมันเรือพิฆาตนะเอามันมาเนี่ยนี่ครับเรือโจมตีระยะใกล้โอ้ยังแหลกงาเลยแต่ผมได้คิวเสียใจด้วยโอ้ยังแหลกโอ้โหแม่งสงสารโทรศัพท์ตัวเองเลยว่ะบอกตรงๆโอ้โหเรือลาดตระเวนมาจำบ้านแม่งเพียบเลยลาก่อนหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเราไปแล้วครับโอ้ยังแหลกประตูไม่เข้ามันเยอะแล้วชิบหายแล้วประจำบ้านลำนี้มันกากมากครับเพราะว่ามันไอ้นี่ครับระยะกำมองเห็นไหมสั่นชิบหายแม่งโคตรเวรยัดแม่ตกใจเพื่อนเราอาจจะมีคำหยาบช่างอย่ามาสนใจผมเลยนะมีคำหยาบ
เลี้ยงกลางเรือแม่งไอ้2 อัน 2กระบอกเอาล่วงครับผมล่วงเพราะเพื่อนไม่ใช่เพราะโกเพราะเพื่อนยิงไกลโดนทักนัด2 นัดเลยว่ะเย็บแม่ดับเบิลเลยนี่ว่าระเบิดโอ้ยเกือบพังแล้วนิดเดียวโอ้ยเย็ดแม่เหลือ2 วันโดนล้าอีกต่อโดนล้าต่อหน้าต่อตาเย็ดแม่โคตรเศร้าไม่โดนด้วยครับโอ้ไอเรือพิฆาตเรือไม่ชิบหายแล้วมึงว่าวเองยิงก่อนถ้าเรากำจัดเรือพิฆาตได้ทุกอย่างเราก็ชนะครับถ้าเรากำจัดได้นะกูยังตีไม่ได้เลยเย็นแม่กูตายละเชื่อไหมว่าผมก็ตายจริงๆไม่โดนเลยตายแล้วเย็ดแม่ลาก่อนครับท่านผู้ชมตายเชื่อไหมโอ้โหมึงจ่อมาจนหน้าอย่างนี้เลยเย็ดแม่ตายลาก่อนแล้วท่านผู้ชมโอ้ my god ทำดาเมจไปได้ที่อะไรวะเนี่ย13,000โอ้โหที่1ไม่โหดว่ะเหลือเฮียแล้วเนี่ยช่างแม่งครับโหสึกหนาวอ่ะขนลุกเลยบุกขึ้นไปแค่มา6 นาทีแล้วเนี่ยโอ้ได้58รู้ไหมวะตอนแรก54ใช่56นั่งหามาดูว่า5456ว่ะช่างแม่งอาจจะพูดผิดก็ได้ช่างแม่งไม่สนเรือชื่ออะไรเอ็นนะครับผมอ่านไม่ออกเกิดมาโง่เขาต้องเข้าใจครับเด็กอายุแค่15ครับ15 ครึ่งไม่ใช่15 เต็ม15 ครึ่งนะบอกอายุทำไมวะบอกอายุทำไมวะเดี๋ยวจบนี่ผมก็เลิกแคสแล้วแม่งไม่ไหวอ่ะเล่นเกมมาวันหยุดตอนเพิ่งสอบเสร็จเองครับสอบเสร็จได้ประมาณ2 วันเองโดนลุมตายไหมไม่ตายวะเจ็ดแม่งโหดจังวะยิงซ้ำไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไหนแม่กูว่าแล้วไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเอาดิแม่งไงเรืออะไรเนี่ยเรือพิฆาตย้ายเรือพิฆาตมันอย่างเงี้ยครับเราต้องกูยิงไม่โดนเลยเหรอเย็ดแม่ผมครับนั่นแหละครับอย่าให้เรือพิฆาตมันมึงเดงไม่เกรงใจกูเลยเหรอวะโดนกูอีหอยหลอดอย่าไปอยู่เป็นเป้านิ่งแล้วต้องขยับเรื่อยๆตลอดเวลานั่นไงกูปุ๊บมาปุ๊บไกลวะเราไม่แม่นนะโดนไป7 ดอกชิบหายแล้วกูจะรู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ยอยู่กันตามกลางพอรุมโดนเฉย The fuck โดนได้ไงวะเฮ้ยเลี้ยวอุ้ยเราต้องกระจัดเรือพิฆาตก่อนนะเรือพิฆาตมันมองไกลสมชื่อเรือพิฆาตจริงไม่เหี้ยยิงมาเถอะยังไงกูชนะแล้วแค่ไป9 นาทีเหรอวะ2 ทุ่มแล้วจ้าแค่จบภายในกี่นาทีวะตอนแรกก็6 นาทีตอนแรก5-6แค่จบภายใน5 นาทีแต่ถ้าเอาจริงๆล่อไป9โอ้แม่งโคตรนานฟักไงฮะเน็ตกากให้เน็ตไวไฟกากผิดว่าตายแบตเลย22คนลุกว่ะถอดแบตออกแม่งเลยต้องต่อไว้เดี๋ยวแบบไม่มีเล่นแม่งเลยมาแล้วเฮ้ยเกิดได้ MVP แค่เกือบอัพแล้วจ้ารู้สึกคนลุกว่ะมีอีเวนต์อยู่อีเวนต์เนี่ยวะเนี่ย
ว้าวต้อง15ไม่อะไรเว้ยอีกนี่ทำได้หลายวันทำได้7 วันได้อะไรได้ตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวไม่ถอดมาก่อนคุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูสู้แทบเป็นแทบตายคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลยบอกตรง